นะอีกนิดนึงเดี๋ยวจะได้ครั้งต่อไปจะได้พรุ่งนี้จะได้พูดถึงเรื่องการละหมาดเดินทางว่ายุกรสซาฟารุไลละตันมักรอที่จะเดินทางคืนวันศุกร์ลีมารูวิยาโดยมีรายงานบิซานาดินดอยมีฮะดิษรายงานที่ดอยฟว่ามันซาฟารุไลละตาใครเดินทางคืนวันศุกร์ดาอะลัยฮิมาลากาทั้งสองจะสาบแช่งเขาสาบแช่งเดินทางวันศุกร์อัมมัลมุซาฟิรุส่วนคนเดินทางลีมะเส้นเพื่อไปทำบาปอาจจะเป็นการพนันอะไรฟาลาตัสอูตุอันใช่ไหมฉะนั้นวันศุกร์ถือว่าไม่ขาดมุตตะกรถือว่าไม่พ้นจากเขาคือฮารอมนะขอละชัยฮุนาวะไฮซุฮารุมาลิสซาฟรุโดยที่การเดินทางฮารอมฮุนาที่เนี่ยลัมยะตะรอคัสจะไม่ผันมาลัมตาฟุตอัลยุมตาบใดที่ไม่ขาดวันศุกร์ไม่การผ่อนผันคือคนเดินทางในทางที่ฮารอมเนี่ยหมายความว่าละหมาดฟัรซักก็ไม่ได้นะฟายุฮัสซาบูอิบติดาอุซาบรีเขาจะคิดว่าเริ่มเดินทางนั่นน่ะมินวักดีฟอลชาตั้งแต่เวลาที่ขาดตั้งแต่เวลาที่ขาดวันศุกร์เขานับเดินทางวันนั้นถ้าเดินทางก็สุดง่ายว่าถ้าเดินทางแล้วเรามีที่หวังละหมาดวันศุกร์ข้างหน้าไม่เป็นไรก็ได้แต่ถ้าเดินไปยังไม่มั่นใจว่าเราจะขาดวันศุกร์กันตายนี่ควรจะงดนะเดินทางวันอื่นคนโบราณเขาไม่เห็นเดินทางวันศุกร์เขาไม่เอานะโบราณก็ถือเลยถือว่าห้ามเลยว่าอาจจะเกิดอันตรายอาจจะเกิดบาลาอะไรต่างๆได้เราขาดละหมาดวันศุกร์นะก็บาปมีอยู่แล้วนะเอาขนาดตาติมบัตนพรุ่งนี้มาเจอเรื่องละหมาดกอซัดนะมาเดินทางละหมาดเดินทางเนี่ยผมฝากอย่างนะทุกครั้งที่เรามีเดินทางถ้าโอกาสละหมาดกอซัดได้ละหมาดนะเพราะว่าเราไปข้างไหนนี่มันไม่แน่นอนนะว่าเราจะกลับมาทันหรือไม่ผมอีกครั้งหนึ่งละหมาดเฉียวมากเลยที่จริงเนี่ยคือก็ออกจากบ้านบ่ายโมงเนี่ยก็ยังไงก็ต้องอาซัดทันอยู่แล้วก็มาจากเพชรบุรีเนี่ยมาเนี่ยก็ทันอยู่แล้วปรากฏว่าเหลืออีกประมาณ20 นาทีหมดเวลามาถึงของยังไปขนรีบไปเลยละหมาดก่อนนั่นแหละทางนั้นเข็ดเลยยังไงต้องละหมาดนะถ้าไปบรรยายทำที่เพชรบุรีก็ต้องหาทางละหมาดมักริบใครไปมันไม่เอานะละหมาดมาอุแล้วก็กอซัดเลยเพราะเรากลับมาดึกนะใช่ไหมกลับมาดึกเราก็ไม่รู้ว่าบางทีกลับมามันก็แย่นะเดินทางขนาดไม่ขับรถเองก็แย่ฉะนั้นยังไงเรายังไงถ้ามีโอกาสละหมาดรวมได้รวมย่อได้ย่อไปเล่นเดียดไปปณวัตถึงหน้า43บรรทัดที่4นับยังไงดันกาตาวิวเรียนต้องทราบเถิดเราจะพูดถึงการรักสมบัติหรือการตนีนะการที่เดียวตนีวะซาอาซันบาอีกีเกตูที่มาของการขี้เหนียวหรือตนีนะกาเซอากันฮาร์ตคนนั้นรักสตังนะไม่อยากจะให้ใครซะกาก็ไม่ออกนะห่วงรักมากเงินคนรักทุกคนนะแต่เรารักเราต้องรู้ว่าอะไรที่ควรต้องใช้dan ia kelakuan yang dijalo มันเป็นลักษณะที่ถูกตำหนิการที่เรารักมุ่มโดยที่เราไม่ยอมจ่ายไม่ยอมอะไรบางคนไม่กินยังไม่ยอมกินบางคนนะจะกลายมาออกแล้วกินเก็บอัลลอฮ์นี่คือนะยอมหิวยอมอดแล้วถามว่าจะเก็บไว้ทำไมถ้าเราไม่กินนะประมาณว่าต้องอย่าให้อีกคืออย่าให้เราต้องขาดอะไรนะสตังค์ก็มีแต่ว่าขาดสารอาหารนะที่ผมเคยเล่าใช่ไหมโรงพยาบาลกรุงเทพหาไม่เจอเพราะนามสกุลเนี่ยยังไงก็เขาก็รู้เศรษฐีนะรักษามาประจำอยู่นะแต่ว่าก็ไม่นึกถึงว่าผู้หญิงนี้จะขาดสารอาหารเลยเขาก็ย้ายไปบุงราชย้ายไปที่นั่นหาเจอเพราะเขาไม่รู้จัก
เป็นคนไข้ใหม่บริจาคเขาก็ตรวจแล้วนี่มันขาดสารอาหารและขัดจริงคือคนเนี่ยมีสตังค์ก็จริงแต่ชอบกินนะเดี๋ยวบอกยาย่าพวกอะไรนะกินง่ายๆนะขาดสารอาหารที่ยาย่ามีเนื้อมีผักใส่ต้มอะไรต่างๆไว้หัวชั่วหน่อยที่กินแล้วก็ไม่ค่อยกินอะไรนะห่วงคืออะไรนะห่วงทรงนะไม่อยากจะอ้วนนะคนเราเนี่ยทานนะคือเราทาน3 มื้อจริงแต่ว่าเราทานได้น้อยแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอมันก็ไปได้นะ Dan bermula mereka yang tidak baginya harta คนที่ไม่มีสตังค์ไม่มีเงินน่ะที่ได้ยาต่อกิเกตจะไม่ปรากฏการที่เดียวไม่มีนะมันมีสตังค์นะดังนั้นมานาหันที่เขาจะยับยั้งdariอุปมาสระที่จะไม่ทำสระก้อนไม่มีสตังค์นะไม่ปรากฏแต่ว่าtapi itu ya toh iya แต่มันจะปรากฏว่าดังนั้นkasihnyaไอ้คนที่ชอบakan harta ชอบเงินbibar apa banyak orang yang pernah มีมากคนที่ใจบุญเยอะtapi kasih akan แต่ว่าเขาก็ยังรักสตังค์อยู่แต่เขาคนใจบุญdan murah iya แต่ว่าที่ใจบุญนั่นน่ะดังนั้น memberikan hartanya ที่เขาให้บริจาคอะไรต่างๆเนี่ยsupaya dipuji กันเพื่อคนจะได้ชมไปให้ตามงานนะไปสะกิดโฆษกประกาศบ่อยๆนะบางคนมอบเหมือนกับนักมวยนะมอบนบีบอกว่าให้สระอย่าให้มือให้ด้วยมือขวาแต่อย่าให้มือซ้ายรู้แต่นะว่าอย่าไปเปิดเผยเท่าไหร่เพื่อคนจะได้ชมกับการใจบุญนั้นนะdan yang di itu dijalo juga ถูกตำหนิ pada syarat ศาสนาถือว่าตำหนินะkarena bahasanya kasih akan harta เพราะการรักสมบัตินะมาละไลอียอเดริซิกรุลมันจะทำให้เราลืมการนึกถึงอัลลอฮ์คือคนเราเนี่ยการทำบุญไม่จำเป็นจะต้องเรามีสตางค์เยอะเท่าที่ทำได้แล้วเดี๋ยวนี้มัสยิดเขาก็มีตู้เซอร์วิสเนี่ยแล้วก็ไปฝากธนาคารอัลลอฮ์เพียง50 บาทได้100ก็ได้บางคนก็จะใส่ประจำไปนะเราก็ได้อิคลาสบริสุทธิ์ใจกว่าบางมัสยิดมันก็โดนเดี๋ยวนี้นะในขณะติดวงจรปิดที่เราที่บ้านนี่สักร้อยติดวงจรมันยังเข้าไปงัดเลยนะเราก็ไม่รู้งัดตอนไหนก็มันหายากทั้งนี้นะมีกล้อง2 กล้องนะส่งไปที่นั่นนะคนมันจะเอานะมันจ้องอยู่เพราะการที่เรารักสมบัติรักเงินทองอะไรไม่ยอมใช้จ่ายในทางอัลเลาะห์ด้านมาเลี้ยงกันหาตีกับดุนยามันจะเบนจิตใจเราไปสู่ดุนยาด้านมาดาโกกันและมันจะมุ่งอาการสังโกตามด้วยผูกพันdenganอยู่กับใจดุนยายุ่งอยู่กับดุนยานี่hingga berat atasnya จนกระทั่งมันหนักเนี่ยเขาคุยเรื่องหาตีใจเขาเนี่ยyang padanya majumpai Allah Taala หนักในการที่จะนึกถึงอะไรพบปะอัลลอฮฺตะอาลาไม่นึกถึงว่าเขาจะต้องพบอัลลอฮฺตะอาลาตลอดฟอร์มาอัลลอฮฺตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวในสุเราะห์มุนาฟิกีนยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูโอศรัทธาชนทั้งหลายลาตุนฮิกุมอัมวาลุกุมวะลาเอาอย่าให้ทรัพย์สินและลูกหลานของพวกท่านทั้งหลายนั้นทำให้พวกท่านทั้งหลายหันเหลืมอันซิกลาจากการนึกถึงอัลลอฮ์ก็คือลืมละหมาดห่วงทรัพย์สินห่วงลูกหลานห่วงจนกระทั่งไม่มีลืมจากการนึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลานะว่าไม่มีต่อเนี่ยว่าไม่ยัฟอัลใครก็ตามได้เช่นนั้นฟะอุลาอิกะฮุมุลคอซิรูนพวกเขาเหล่านั้นแหละเป็นคนที่ขาดทุนทำไมสมมติว่าคนหนึ่งประกอบอาชีพทำมาหากินต่างๆเนี่ยจนกระทั่งมาละหมาดถามว่าขาดทุนไหมครับฉะนั้นถ้าอัลลอฮ์ทดสอบเรานะระหว่างงานเราทำงานได้เวลาละหมาดได้เวลาละหมาดเราก็ละหมาดผมไปเจอลูกศิษย์2 คนพี่น้องนะทำงานอะไรไม่ทำงานที่ไหนอะไร
พกผ้าละหมาดแต่ถึงเวลาก็ละหมาดก็ละหมาดถึงเวลาขอละหมาดทำจริงก็ไม่ได้เรียนศาสนาพอรู้นะก็สอนประจำวันเสาร์ละครั้งไปสอนก็สอนหลายปีมานานสอนทั้งครอบครัวนะแต่เราเห็นแล้วก็คือลูกศิษย์นะเราเห็นลูกศิษย์แข่งศาสนาเราก็ดีใจภูมิใจนะก็ดีใจถึงเวลาละหมาดเราเห็นบางทีก็ได้ถึงเวลาแวะละหมาดนะทั้งที่เป็นนักธุรกิจทำมาหากินอะไรต่างๆถึงเวลาปั๊บทั้งพี่ทั้งน้องเนี่ยพาแต่ละกลุ่มพาจะอะไรไปละหมาดถึงเวลาที่คนเราต้องอย่างนี้คือหมายถึงว่าเราต้องที่ว่าเราต้องกลับไปหาอัลเลาะห์ไอ้ของอย่างอื่นไม่แน่นอนแล้วว่าเดี๋ยวค่อยกลับไปละหมาดเถอะใครจะรู้ว่าเราอาจจะตายก็ได้ถ้านั่งเครื่องบินนะนั่งเครื่องบินก่อนขึ้นเครื่องบินก่อนจะขึ้นอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ตะวัตตุให้ดีนะเราไม่รู้แล้วมันจะตกเมื่อใดนะใช่ไหมไม่รู้เลยไปขึ้นเครื่องบินเนี่ยเราไม่นึกเลยมันจะไปได้ผมไปไคโรครั้งแรกเนี่ยผมใจหายวุบเลยนั่งต้องปีกมันขยับนี่มันจะหลุดเป่าเนี่ยไม่กล้าบอกใครเสียวนะที่ไหนได้เป็นปีกมันอย่างนั้นปีกเครื่องบินนะมันขยับมันเขาเปรียบเทียบเหมือนกับนกนะแล้วก็นั่งเสียวเนี่ยนะนั่งเสียวพอลงได้อัลฮัมดุลิลลาฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ฮัมดุลิลลาฮ์สรรเสริญอัลลอฮ์ตะอาลาที่อัลลอฮ์ให้เราบินไม่ได้แต่ละครั้งนะก่อนพอเราถึงพื้นปั๊บนี่ก็อัลฮัมดุลิลลาฮ์นะไม่ลงกลางไม่จอดกลางทะเลหรือไม่ถึงอาคิเราะห์ก่อนนะอาจจะถึงอาคิเราะห์ก่อนก็ได้นะผมไปบรรยายธรรมที่แม่ฮ่องสอนนะแม่ฮ่องสอนเนี่ยไปบรรยายที่นั่นขากลับรถวิ่งชายภูเขาแล้วก็ถล่มไปก็ลงเหวผมบอกขอนั่งกลางๆหน่อยผมขอนะนั่งกลางๆหน่อยคนขับทีนี้เป็นอิหม่ามอยู่คลอง13เนี่ยเป็นชีอะห์อยู่นะสกันเดอร์คานไม่เจอกันนานว่าจะเข้าผ่านไปเยี่ยมสักครั้งตอนนี้เป็นชีอะห์เตรียมตัวผมขอนั่งกลางเพราะทำไมล่ะดร.ประกรณ์ไปดร.ประกรณ์ผมก็ทำไมล่ะจะมาเดี๋ยวเผื่อมันคว่ำมาได้ผมมันหน้าตามันจะได้มองได้ดีหน่อยนะหน้าตาไม่รอหน่อยข้างๆรู้ไม่ได้จำไม่ได้ก็หัวเราะก็คำกันไปขอนั่งกลางๆบอกเผื่อมันคว่ำอุบัติเหตุอะไรก็อย่างน้อยก็หน้าตาก็ดีหน่อยนะไม่บอบช้ำอะไรเยอะดร.ประกรณ์ก็คำใหญ่ว่าอาจารย์เอางั้นเลยแล้วก็เสียวนะยิ้มเนี่ยมองว่าโอ้โหหล่นไปก็ไม่พูดถึงแล้วนะอินนาลิลลาห์อัลลอฮ์ว่าลาตุลฮิกุมเจ้าอย่าให้ลืมทำวานเป็นฟาให้กับทางนั้นฟาอินเป็นประธานว่าเอาละเวลาเอาอย่าให้ทรัพย์สินบุตรของท่านทำให้ท่านทั้งหลายนั้นลืมจากการซิกรุลลอฮ์การนึกถึงอัลลอฮ์อย่าให้ลืมก็คือลืมละหมาดเนี่ยนะยุ่งเกี่ยวกับงานจนกระทั่งหลายคนนั้นกลับมาเดี๋ยวค่อยละหมาดถามว่าเรายังไม่รู้เราจะกลับถึงบ้านไหมฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็ต้องหาทางละหมาดให้ได้ฝึกให้เคยนะอย่าให้ขาดผมตอนอยู่ไคโรเนี่ยพอเสียงอาซานปั๊บผมลงจากรถเมล์เลยเดินหาสุราดีไกลเลยมันเสียงมันกล้องนึกว่ามัสยิดอยู่ใกล้ที่ไหนได้เดินแย่เลยไม่จะเจอเห็นมัสยิดartinya hei yang mereka yang beriman benda ผู้ศรัทธาทั้งหลายjangan melalaikan kamuอย่าให้พวกท่านทั้งหลายนั้นลืมoleh segala harta ภาษามนุษย์ถ้าตกหลังจากolehเป็นฟาอิลหรือประธานตกหลังolehนะoleh segala harta อย่าให้ทรัพย์สินkamuของพวกท่านdan jangan melalaikan kamu oleh segala อย่าให้ลูกหลานทำให้เจ้าลืมdaripada menyebut nama ที่จะกล่าวนามอัลเลาะห์คือละหมาดอะไรต่างๆ dan firman ya Allah ได้กล่าว innama amwalukum wa auladukum fitnah นี่นะ innama แท้จริงทรัพย์สินของพวกท่านทั้งหลาย wa auladukum และก็ลูกหลานฟิตนะเป็นเครื่องทดสอบจากอัลเลาะห์ตะอาลา
วัลมีอายะต่อวัลลอฮุอินดะฮูอัจรุนอะซีมและสำหรับอัลลอฮ์แล้วเนี่ยมีรางวัลผลบุญอันใหญ่หลวงที่ให้กับเราฉะนั้นกุรอานบอกว่าทรัพย์สินและบุตรหลานเป็นฟิตนะห์เป็นสิ่งเครื่องทดสอบอะไรครับอัลลอฮ์ประทานลูกให้เรามาอัลลอฮ์คนเราเนี่ยนะจะมีลูกได้มันก็ไม่ใช่นะต้องตักดีอิลาฮีนะเรามีหน้าที่นั่นเฉยแต่เมื่ออัลลอฮ์ประทานให้เรามีลูกอัลฮัมดุลิลละห์เท่ากับอัลลอฮ์ทดสอบเราว่าเราจะปกครองให้อะไรกับลูกของเราเราจะให้อะไรกับลูกของเราอีมานกับตักวาต้องให้และเราต้องให้แบบอย่างกับลูกหลานของเราแบบอย่างที่สำคัญนะที่เขาเรียกว่าเลี้ยงลูกให้ถูกวิธีต้องทำดีให้ลูกดูให้ลูกไม่เห็นเราเด็กผมสังเกตเด็กคนไหนที่พ่อแม่ละหมาดสอนเรื่องละหมาดง่ายมันจะนั่งเป็นเด็กที่พ่อแม่ละหมาดให้นั่งตะยัดนั่งตะวัดโอ้โหไม่ได้นั่งไม่ได้นั่งไม่ถูกเพราะไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นฉะนั้นมันเป็นสิ่งทดสอบการที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เรามีเงินเราใช้เงินถูกต้องไหมนะเราใช้เงินถูกต้องไหมอย่าไปหวังนะว่าไอ้ลูกหลานเราเนี่ยมันจะทำบุญให้กับเราอะไรจะเรามีโอกาสทำก่อนแบ่งส่วนนะส่วนไหนที่เราสามารถจะทำบุญได้ทำนั่นแหละเพราะอัลลอฮฺทดสอบนะทรัพย์สินและลูกหลานเนี่ยอัลลอฮฺทดสอบเป็นเครื่องทดสอบฟิตนะห์เนี่ยเป็นเครื่องทดสอบอะไรอัลลอฮฺสำหรับอัลลอฮฺนั้นมีรางวัลมีผลบุญอันใหญ่หลวงรอคอยวันกิยามะห์อยู่แต่เราต้องทำให้ถูกต้องเราจะต้องให้ลูกอะไรอย่างน้อยเราต้องสอนลูกเราให้อยู่ในศาสนาให้ตักวาให้อีมานนี่สำคัญที่สุดนะเราให้ลูกเรามีอีมานกับตักวานี่ไปอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้ไปที่ไหนเป็นละหมาดเข่งศาสนาไม่ใช่เข่งคุมหัวอย่างเดียวนะไอ้ตรงทางของอาจารย์ไอ้คนแชร์คนหนึ่งเขาละหมาดอิชากลับมาเห็นไอ้คนคุมหัวนั่งกอดกันอยู่ไอ้คนที่เตือนไอ้หนูมึงคุมหัวเนี่ยแล้วมึงมานั่งกอดที่นี่นะไม่รู้ว่าฮารอมนะอะไรอย่างนี้นะเอาออกเอาขับออกจะเขาจะไม่รู้เป็นมุสลิมให้คุมหัวมันเป็นคุมหัวมีหลายอย่างนะหนึ่งคุมหัวตักวาต่ออัลลอฮ์สองคุมเป็นแฟชั่นนะเวลามีบุญก็ทำดุลาในที่นี้นะเข้าสังคมมุสลิมถ้าใครไม่คุมหัวเนี่ยอยู่ไม่ติดผมเคยไปเยี่ยมคนตายมีคนไม่คุมหัวน่ะอยู่ไม่ติดนะคนอื่นก็คุมหมดไอ้นี่หนีออกเลยนะที่จริงพวกเราเนี่ยประเพณีพวกเราคุมมาแต่ก่อนนะเดี๋ยวเพราะพวกเราย้ายอพยพมาจากปัตตานีก็คุมกันมาแต่ตอนหลังอีหม่านมาลดนะดีมาลดมาอยู่แค่คอนะเมื่อก่อนไม่ผมจำได้นะมีผ้าผู้หญิงถึงไม่คุมแต่ว่ามีผ้าคุมหัวอยู่ที่คอผ้าสะพายใช่ไหมพอแล้วก็ดันขึ้นไปปิดเดี๋ยวนี้ก็ปิดหมดไม่มีใครที่จะไปไหนไปคุมหัวเนี่ยน้อยนะใครคุมได้คุมหัวเนี่ยถือว่าหมดแล้วนะหมดเหมือนกับคนที่ว่าอายที่จะอ้างตัวเองว่าเป็นมุสลิมหรือมุสลิมะถ้าก็อายartinya hanya segala harta kamu benda tรัพย์สมบัติของท่านdan segala anak kamu บรรดาลูกหลานของท่านน่ะpercobaan atau เป็นสิ่งทดสอบเป็นเครื่องทดสอบพระเจ้าเดี๋ยวเอาจากอัลลอฮฺตะอาลาที่อัลลอฮฺให้ทดสอบเอาให้ลูกมันจะทำไงนะdan bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi ได้กล่าวว่าla tattakhidhu di'ata ท่านทั้งหลายอย่าได้ยึดเอาสวนพวกบ้านต่างๆเนี่ยฟาตารกอบูฟิดาทำให้ท่านนั้นหลงรักดุนยาได้มองเรามีบ้านเรามีสวนอะไรจนกระทั่งไม่ได้ละหมาดนะอะไรรักดุนยาไม่ได้มองอาคิเราะห์นะอะไรอย่างนั้นมันจะดีอุลกะมูพวกท่านหลายอย่าได้เอาอาการกำปงหมู่บ้านหรือสวนต่างyang diambil dari benarที่ได้รับมาเนี่ยberhasil ที่เราได้มาที่อัลลอฮฺประทานให้เรา maka sebagai gambar เป็นเหตุให้พวกท่านทั้งหลายรักหลงดุนยาอยากอยู่ดุนยานานๆไม่ได้มองถึงอาคิเราะห์
Adapun mereka yang adapun mereka yang tidak melalaikan dia oleh kampung itu ส่วนคนที่สวนหรือบ้านไม่ทำให้เขาลืมอัลลอฮ์maka harus baginya menjadikan ก็อนุญาตให้เขาสามารถจะมีสวนปลูกอะไรต่างถึงเวลาก็ละหมาดถึงเวลาก็ปลูกทำสวนถึงแม้ว่าจะเป็นสวนเล็กก็ตามก็คนเรานี่ต้องมีที่นิดหน่อยนะผมจำผมไปเยี่ยมลูกศิษย์ผู้ใหญ่อยู่คนไอ้คนนี้เขาคนน่าดูเหมือนกันนะไอ้บ้านใกล้เคียงเขามาขอตะไคร้นะย่อให้มาขอตะไคร้นะแกบอกไงเฮ้ยย่อมึงอยู่บนฟ้าก็ไม่มีที่ปลูกตะไคร้ป่วยย่อมึงอยู่บนฟ้าไม่มีดินปลูกตะไคร้เนี่ยเขาเป็นคนอย่างนั้นนะมีวันผมขำไอ้คนแม่ค้าที่มันขายห่อหมกมันมาขอใบยอประจำมาแกก็ประชดนะพูดประชดนะเฮ้ยมึงตัดไปเลยไม่ครูมันเกะกะเลยเคยตัดไปเลยจริงนะแกพูดประชดไอ้นี่นึกว่าจริงๆตัดไปเลยนะพระเรียนตัดไปแล้วโมโหไม่ได้นะกูจะโมโหไม่ได้ว่าครูบอกให้มาตัดเนี่ยครูพูดประชดมันไม่รู้ไม่เข้าใจนะมันมาขอทุกวันแล้วก็ไม่เคยให้ข้อหมกสักคนบอกมึงฟันต้นไปเลยไอ้นั่นฟันไปจริงนะประเดี๋ยวผมตั้งอยู่แต่ประเดี๋ยวแต่ว่าอะไรไม่ได้นะพ่อบอกให้มันฟันมันก็ฟันไปนะถ้าว่าสิ่งเหล่านี้เรามีเงินอะไรทำมีลูกแต่เราไม่ลืมอัลลอฮ์อันนี้ไม่นะdan tiada ada hadis ini masuk hadis ini ไม่ใช่ยกเลิกนะดังนั้นมันจะดีoleh Nabi ซึ่งนบีนั้นdan sahabat นั้นอาการกระบวนที่ได้ทำสวนได้เอาสวนต่างๆไม่มาถือว่าอะไรถือหะดีษนี้ไม่ยกเลิกที่ไม่ได้ว่าริจาลุนลาตุนฮีฮิมติจารตุนวะลาบัยอันซิกดะมีชายหลายคนที่การค้าขายไม่ทำให้เขาลืมการไม่ทำให้เขาลืมการนึกถึงอัลลอฮ์ถึงแม้ว่าเขาจะมีสวนทำการค้าแต่ก็ถึงเวลาเขาก็ละหมาดไปถึงอัลลอฮ์artinya bibar apalagi lagi มีชายหลายคนyang tiada melalaikan itu ที่ไม่ทำให้พวกเขาลืมoleh barnya การค้าขาย dan tidak berjual หรือการซื้อขายต่าง dari pada zikr จากการนึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ทำให้คนลืมฉะนั้นสรุปตัวเนี้ยนะไอ้การที่คนมีสตังค์ไม่มีอะไรทำประกอบอาชีพต่างๆไม่ใช่ศาสนาห้ามเนี่ยเราก็ทำแต่ว่าเป้าหมายคือเราอย่าลืมการนึกถึงอัลลอฮ์อย่าลืมละหมาดนึกถึงอาคิเราะห์อยู่ไม่ผิดไม่ใช่ว่ามีสตังค์ต้องอะไรไม่ดีไม่ใช่งั้นแต่ว่าเราบริหารให้ถูกเรามีก็ใช้จ่ายไปในทางของอัลลอฮ์ว่าไปเอาผลในอาคิเราะห์ไอ้ของที่อยู่เนี่ยมันไม่แน่นอนนะไม่แน่นอนโอเคนะdan ketahui ilmuคำถามมีคนหนึ่งมากู้เงินเราแล้วเอานามาให้วันต้องมาลองกันนะเอานามาให้เราทำนามาเอานา2 ไร่เนี่ยเอาสตังค์ไปแล้วก็นา2 ไร่บางทีก็ทำไปก็เก็บเขาถามว่าเราจะเก็บเกี่ยวข้าวเราก็เอาที่นั้นมาปลูกจนกว่าเขาจะหาเงินมาใช้เราศาสนาถือว่าอะไรอนุญาตมีนะบางคนแต่ว่ามีบางคนเขาทำนี้เลยนะแปลว่าความฉลาดของเขานะนี่คนสมัยก่อนแล้วมาตอนหลังเขาก็ร่ำรวยนะใครมากู้เงินปั๊บเขาทำเจ้าที่เนี่ยทำเป็นค้าขายเลยเอาเงินไปที่ไหนจะทำหลักฐานขายเลยฉะนั้นพอที่ลูกที่มันลดเลยมันแพงขึ้นลูกหลานก็ด่าวอที่จริงแล้วเนี่ยไอ้การที่เขาเรียกว่าจำนองเนี่ยไ
ไอการเขาว่าไอการรอดการจำนองถ้าคนหนึ่งเอาที่มาไว้กับเราและสตังค์ไปเขาเรียกเอามาค้ำประกันถ้าตามหุกกลมอิสลามแล้วเนี่ยเราจะหมายถึงว่าเมื่อวันสมนั้นเราจะยึดที่เลยไม่ได้นะหุกกลมไม่ได้เราต้องเอาที่ไปขายและเอาเฉพาะทุนละมาแล้วเหลือต้องคืนเจ้าของไปไม่ใช่เอาที่ขายแล้วก็คุมทั้งหมดเลยไม่ใช่งั้นอันนั้นผิดนะไม่ถูกนะคำตอบก็คือว่าการที่ให้มีการกู้ยืมกันที่มีผลประโยชน์ถือว่าฮารอมเป็นดอกจะอะไรก็ตามนะเขาเอารถเอาสตางค์ไปรถไว้กับเราแล้วก็ใช้ประโยชน์ขี่ไปนู่นขี่ไปนี่หรือรับจ้างอะไรต่างถ้าเป็นรถกระป๋อก็เอาไปให้คนอื่นเช่าไม่ได้นะซึ่งมีกล่าวในหนังสือมัจมุนะอยู่ที่12อยู่ที่12นะ69ว่าฟารอนฟีกอร์ดินในการกู้ยืมยารรมัมฟะตันที่มันนำผลประโยชน์กะไม่ยุติดาเช่นคนหนึ่งให้เงินไปกอรตอนลีอาคนให้กู้เงินให้กับอีกคนหนึ่งอายันตาฟิวอัลมุตีไอคนที่ให้ไปน่ะเขาก็เอาประโยชน์บีอากอริลอาคออากอรก็คืออสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นบ้านหรือเป็นที่ดินอะไรต่างอากอรแปลว่าอสังหาริมทรัพย์สิ่งที่ยกย้ำไม่ได้ฟาฮาซาฮารอมุนเรียนเพียมุดดาตามากอมเวลาที่สตางค์นั้นที่มาอยู่ในการรับผิดชอบหมายถึงว่ายังตราบใดที่ยังไม่เอาเงินมาคืนให้เราก็เอาประโยชน์ในที่ดินอาจจะทำเหมือนกับที่เขาถามว่านะเราก็ทำนาได้ไปฟาอิซาอาดัดดารอฮิมาเมื่อเขาได้เอาเงินมาคืนเจ้าของอาดาอิไลฮิลอากอรเขาก็คืนที่ดินอสังหาริมทรัพย์ให้อาจจะเป็นรถไม่ใช่อาจจะเป็นที่ดินหรือเป็นบ้านเป็นอะไรต่างฟาฮาซาฮารอมุนบิลานี่ถือว่าฮารอมโดยที่ไม่ต้องสงสัยวะฮาซาดารอฮิมุบิดารอฮิมาบิสละหมายถึงว่าที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องเขายืมสตังค์ไปเท่าไรก็ต้องเอามาคืนเท่านั้นส่วนผลประโยชน์ไม่ได้นะว่ามัมฟาตุดารฉะนั้นผลประโยชน์ในบ้านวะริบะอัลบะฮิเป็นริบะดอกที่ชัดเจนเป็นหรือที่ดินที่เราทำประโยชน์เนี่ยวกอดิตตะฟะกอนอุลามะบรรดาอุลามะเห็นลงแห่งความเห็นตรงว่าอาลาอันนัลมุกริดะว่าคนที่ให้กู้เงินมาตาอิสตารตอซิยาดะตันอาลากรีเมื่อเขาวางเงื่อนไขว่าจะต้องเพิ่มในการกู้ยืมเนี่ยกานาซาลิกะฮารอมันถือว่าฮารอมในมัจมุอะเล่ม12นะหน้า269ถ้าหากตรงข้ามกับนี้ถ้าหากว่าไอ้คนที่เขายืมไปเขาเห็นเสียใจเขาเพิ่มให้ไม่ผิดไม่เป็นไรได้สุนัตอย่างนั้นสุนัตเนี่ยแต่ว่ามันหายากนะคนที่เขายืมสตังค์เราไป10,000เวลามาคืนเราก็ให้10,000กับ1,000เขายืมไป100,000พอเอามาคืนก็100,000อาจจะ10,000นานๆเป็นปีนะนี่หลายคนบางทีเขายืมไปอย่าว่าจะเพิ่มเลยไอ้ของที่เขายืมไปไม่ให้แล้วแปลกนะผมสังเกตคนจนเนี่ยเวลาก็ยืมคนรวยที่ใจบุญเนี่ยอัลลอฮ์ถ้ามันเอามาคืนเขาตามกำหนดนะต่อไปขาดเงินก็กู้มาเขายืมได้นี่เวลายืมเฉยเลยจะคอยให้เขายกให้นะแต่เวลายืมไอ้ใบเนี่ยต้องให้ไอ้ใบไม่ด่านะไม่เหมือนพวกไทยเราพอไทยจะควงไม่ได้มันด่ายืนด่าไอ้ใบไม่ด่าแล้วถ้าใครบ้านไหนที่ไม่จ่ายมันก็เรียกพวกมายืนหน้าบ้านเต็มหมดไอ้คนที่เป็นหนี้ก็อายใช่ไหมมายืนกันมาแถวต้องหาให้มันแต่ถ้าหากคนที่กู้เงินเขาแล้วก็ให้ฮาดิยะไปฮาดิยะให้โดยที่ไอ้คนกู้เจ้าของเงินนะไม่เคยเรียกร้องอะไรต่างอันนี้ได้
ถือเป็นสุนัตนะให้เพิ่มนะแต่ว่ามันมีอยู่ที่ผมไปก็มีคนถามว่ามีคนหนึ่งเขาให้กู้เงินนี่นะแล้วเขาบอกว่าเนี่ยคุณเอาสตังค์ผมไปเนี่ยคุณจะฮะดิยะห์ให้ผมเท่าไหร่ว่าเลยนะฮะดิยะห์ให้100ละเท่าไหร่แต่ที่เขาเอาตังค์เนี่ยเขาฮะดิยะห์ให้100ละเท่านั้นนะแต่เขาดอกเบี้ยไม่กินบาปนะเขาเรียนมาแต่เงินฮะดิยะห์เอาอย่างนี้ก็ไปได้นะบางที่มีเหมือนกันนะใครจะเขายืมเงินต้องไปบอกร้านปากเขาปากซอยไปคุยเที่ยงหนึ่งก่อนพอมาถึงปั๊บคุณรู้ระเบียบยังรู้แล้วครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ตกลงอะไรต่างๆฉะนั้นมันมีกฎนะกฎว่าลายากูนุริบะอิลลาบิลอักดีได้กฎฟิกทั่วไปนะลายากูนุริบะอิลลาบิลอักการดอกเบี้ยจะไม่เกิดขึ้นนอกจากบิลอักคำว่าอักสมัยก่อนเขาเรียกตาลับฟุสคือต้องเป็นวาจาสมัยก่อนคนวาจาสมัยก่อนเชื่อได้นะคนสมัยก่อนนี่เขาเชื่อนะเขาอะไรเขาไอ้คนนี้ซื้อที่ฝากคนนั้นอย่างเดียวไม่โกงคนสมัยก่อนแต่ว่าไอ้คำว่าอักนี่มันไม่ใช่ตาลับฟุสอักหมายถึงว่าเป็นข้อตกลงที่ผูกมัดลายากุนิบะอิลลาบิลอักฉะนั้นสมัยหลังนี่เขาแปลว่าบิลอักคือเป็นข้อเงื่อนไขตกลงถามว่ากล่าวตัวคำพูดกับหนังสือเนี่ยอะไรเน็ตหนักกว่าฉะนั้นเขาเขียนอักดุลอิญาตใช่ไหมเราไปมักกะเนี่ยอักดุลอิญาตหมายถึงว่าสัญญาเช่าสัญญาซื้อขายต่างๆจะมีกล่าวค่าเช่าว่าอักฉะนั้นไอ้ตรงนั้นลายากุนอิลลาบิลอักก็คือข้อตกลงที่แน่นอนสมัยก่อนเขาใช้คำพูดไม่มีคนเขียนไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่สมัยก่อนใช่ไหมก็ใช้บิลอักกับคำพูดตะละฟุสแต่สมัยนี้มันเราก็รู้ว่าทำสัญญาเลยไม่พูดก็ได้ผมเคยเขียนเสียงกับครูรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาบอกต้องมีวาจาถ้ามีวาจาเขียนเฉยๆเป็นไม่ได้ผมบอกครูเอางี้ไหมครูก็เขียนป้ายหน้าบ้านที่นี่ให้กู้5 บาทห้ามพูดแต่กระโบยแล้วก็พูดแบบนั้นทีหลังที่จริงสนุกกันนะว่านั้นก็อย่างนี้สบายเขียนเลยที่นี่ให้กู้5 บาทห้ามพูดมาถึงไม่ต้องพูดแล้วเขียนให้ตกลงเลยเฉยอัลลอฮ์นะก็ว่าบิลอักลายากุนอิลลาบิลอักก็คืออะไรการตกลงที่เนี่ยการตกลงกับวาจากัหนังสือเขาบอกว่างั้นแต่งงานไอการแต่งงานก็เขียนหนังสือก็ใช้ได้สินะถ้าเขากล่าวนี้เราจะตอบยังไงคือหลักฟิกเนี่ยถ้าเรื่องการดอกเบี้ยเขาเรียกมุอามาลาตภาคธุรกิจส่วนเรื่องในการเขาเรียกมุนากะฮัตฉะนั้นเราจะเอาสองภาคในฟิกจะแบ่งเป็น4ใช่ไหมฟิกแบ่ง4 1ภาคอิบาดะห์คือเรื่องละหมาดเรื่องบวชเรื่องอะไรต่างๆ2มุอามาลาตเรื่องซื้อขายเรื่องเช่าเรื่องอะไรต่างๆค้าขายเรื่องจำนำอะไรต่างๆนี่เรียกมุอามาลาต3มุนากะฮัตเรื่องนิกะห์เรื่องอิดดะห์เรื่องอะไรต่างๆเขาเรียกมุนากะฮัตเรื่องต่างๆ4เขาเรียกยินายัตในอันนั้นอยู่เล่ม4ไปปลายครึ่งเล่ม4นะยินายัตก็คือเรื่องเกี่ยวกับอาชญากรรมอะไรต่างๆเรื่องฆ่าคนเรื่องลักขโมยเรื่องตัดมืออะไรต่างเขาเรียกยินายัตเรื่องคดีอาญานะภาคฟิกจะแบ่งออกเป็น4จะแบ่งออกเป็น4ส่วนใหญ่แล้วหนังสือบ้านต้นๆดังอีอานะเล่ม1เล่ม2เล่ม1เล่ม2เขาเรียกภาคอิบาดะห์พอต้นเล่ม3มาถึงไปเขาเรียกมุอามาลาตก็เริ่มต้นเล่ม3ก็เป็นการซื้อขายเรื่องการเช่าเรื่องการจำนำจำนองอะไรต่างๆเนี่ยนะเข้าอยู่นะพอไปท้ายเล่มที่เราใช้เล่ม3ไปเรื่องที่เรียนที่เรียกมุนากะฮัตเรื่องดิกะต่างๆแล้วก็พอต้นเล่ม4คือเรื่องอะไรเรื่องการหย่าร้างก็อยู่อย่างเครื่องอยู่อย่างอะไรอยู่มุนากะฮัตพอครึ่งเล่มไปเขาเรียกยินายัตเกี่ยวกับอาชญากรรมอะไรต่างๆคดีอาญาต่างๆอยู่นั้น
จะแบ่งเป็นสี่ฉะนั้นไอ้ภาคมุอามาลาตกับภาคมุนากัตจะมาเทียบกันไม่ได้คนละแบบใช่ไหมเพราะไอ้การภาคมุอามาลาตเขาฟีนนับสิลอัมฉะนั้นจะเปรียบเทียบกับละหมาดไม่ได้ใช่ไหมที่เขาบอกว่าในเรื่องของการภาคมุอามาลาตฟีนนับสิลอัมเอาตามความเป็นจริงเอาตามความเป็นจริงก็คือว่าไอ้คนนี้ขโมยในการย่อมมาขายย่อมมาเกิดตายตอนขายย่อมมันตายแล้วเป็นของมันการซื้อขายถือว่าใช้ได้เข้าฟีนับสิลอัมแต่เรื่องอะไรอิบาดัตนี่เราสาวว่าจะเข้าเวลาแล้วมั้งนึกว่าเข้าเวลาแล้วเราก็ละหมาดสงสัยว่าเข้าเวลาหรือยังเราก็ละหมาดไปพอละหมาดเสร็จเป็นนาฬิกาเข้าเวลาแล้วละหมาดใช้ไม่ได้เพราะการอิบาดัตจะต้องได้ฟีซอนนิมุกันแล้วอย่าเกินหรือซอนตอนนั้นชักใช้ไม่ได้เราสงสัยว่าเข้าเวลายังแล้วพอละหมาดเสร็จดูนาฬิกาเข้าเวลาแล้ววะเนี่ยไม่ได้ไม่สอนเพราะว่าอย่างน้อยต้องมีการสอนอย่างเราดูนาฬิกาดูอาทิตย์นี่เขาเรียกสอนถ้ารู้ตะวันขึ้นนี่มาวันเวลาตะวันขึ้นเขาเรียกอย่าเกณฑ์ก็100%ถ้าสอนก็ประมาณ80นะชักนะ50มันมีวะฮัมก็อยู่ระหว่าง25นะวะฮัมไม่ใช่เลยถ้าชักก็ไม่ได้นะแต่เรื่องมุอามาลัตหากว่าฟีนับซิลอัมเอาตามความจริงเป็นจริงอะไรก็ถือว่าใช้ได้นะเลยนิดหนึ่งเลยมีอะไรไหมครับมีอะไรจะเสริมไหมไม่เสริมผมก็จบแค่นี้นะสุดท้ายนี้ขอดุอาตะอาลาจงเป็นโดยบันดาลให้พวกเราทั้งหลายจงได้รับความสลามะห์เราะห์มัตโดยทั่วถึงกันวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฟาติฮะเอานะชัดริมิสإياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم نجنا وأهلنا وذريتنا من فيروس كورونا واسين أسباب برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم زدنا علما نافعا وألحقنا من الصالحين اللهم لا تدع لنا ذنبا ولا إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا تدع مريضا إلا شفيته ولا عيبا إلا سترته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائجنا والآخرة إلا قضتها يا مولانا يا رب العالمين ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد ربي صل عليه وسلم เอาอิหม่ามภูเก็ตมีอะไรถามจะถามมาทางไลน์ด้วยหรือภูเก็ตไม่เคยมีปัญหาอะไรมันก็มีแต่ว่ามันก็3 ทุ่มครึ่งแล้วอาจารย์เนี่ยเดี๋ยวไลน์ถามมาพูดถึงอายะกุรซีทำไมต้องมีอายะนำหน้าก่อนอ่ะวะอิลาฮุกุมอิลาฮุวะฮิดุลลาอิลาฮะมันมีอัลลอฮฺละอิลาฮุอายะกุรซีแค่นั้นขึ้นตั้งแต่อัลลอฮฺละอิลาฮุนะกอยุมตัวนี้ทีนี้ไออายะที่กล่าวนำหน้าก่อนนะมันมีหลักฐานไหมวะอิลาฮุกุมอ่ะแล้วก็ครูใหญ่ก็ทำมานี่แหละวะอิลคือมันมีความหมายมันใกล้เคียงกันสามารถที่จะนำไปได้มันหน่อยวะอิลาฮุกุมเนี่ยมันก็มองดูความหมายมันก็เข้าทางนะใช่ไหมอิลาวาฮิดแต่บางคนก็ไม่เอานะพอให้สลับจากอัลลอฮฺละอิลาฮุวะนะฮ์นะกอยูมบางคนก็ใช้เงินใช่ไหมแล้วแต่เรานะมันก็ไม่ผิดอะไรมาต่อเติมอะไรมันก็ไม่นั่นอะไรเราจะอ่านต่อมันสมัยก่อนเนี่ยนี่ก็เอาอ่านบทยาวนะชัยรุลลอฮ์จงท่านบทนะจึงจะอิลาฮ์ได้สุบฮานัลลอฮ์ในสมัยก่อนอามนะรอซูลอิลลาฮิมาบิยาวจิตเลยสมัยก่อนนะแล้วแถมเสร็จอย่าเราตีผู้ยากอะไรตัวมีอย่างนั้นสมัยก่อนแต่สมัยนี้หมดไม่มีแล้วทีนี้นะอายะกุรซี3ก็ดุอากันละสมัยนี้บางคนให้สลามก็ดุอาเลย